เด็กๆที่น่ารักของครูตูนทุกคนวันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกันต่อนะคะในเรื่องของรูปและเสียงวรรณยุกต์ตอนที่2นะคะเป็นตอนสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเด็กๆไปดูกันเลยค่ะรูปและเสียงวรรณยุกต์2ค่ะเด็กๆก็เหมือนที่เราเรียนกันไว้เมื่อคราวที่แล้วนะคะวรรณยุกต์แบ่งออกเป็นรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์นะคะเด็กๆเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะว่ารูปวรรณยุกต์เนี่ยมีทั้งหมด4รูปคือไม้เอกไม้โทไม้ตรีและไม้จัตวาค่ะในวันนี้เราจะเรียนเรื่องเสียงวรรณยุกต์กันนะคะเด็กๆเสียงวรรณยุกต์หมายถึงระดับสูงต่ำของเสียงที่ปรากฏในพยางค์หรือคำและทำให้คำมีความหมายต่างกันนะคะเสียงวรรณยุกต์มีทั้งหมด5เสียงนะคะเด็กๆเรามาดูกันเลยค่ะเสียงแรกก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีและเสียงจัตวาค่ะนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าเสียงสามัญเสียงแรกนั้นจะไม่มีรูปวรรณยุกต์เห็นไหมคะเรามาดูกันเลยเสียงสามัญเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เช่นคำว่ากาดูนางเรือนลืมพลางเห็นไหมคะเด็กๆมันจะไม่มีรูปวรรณยุกต์อยู่ด้านบนเลยเสียงสามัญเป็นเสียงที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่บางคำก็มีรูปวรรณยุกต์ไม่ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ขึ้นอยู่กับพยัญชนะต้นตามไตรยางค์เสียงสั้นเสียงยาวของสระและมาตราตัวสะกดนะคะเด็กๆยกตัวอย่างเช่นกามีเสียงวรรณยุกต์สามัญกัดมีเสียงวรรณยุกต์เอกคาดมีเสียงวรรณยุกต์โทเรามาต่อกันเลยนะคะเด็กๆคัดมีเสียงวรรณยุกต์ตรีขามีเสียงวรรณยุกต์จัตวาเห็นไหมคะเด็กๆบางคำไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ก็ออกเสียงเอกโทตรีจัตวาได้เหมือนกันนะคะต่อไปเราจะมาเรียนเรื่องของเสียงวรรณยุกต์เอกกันนะคะเด็กๆเสียงวรรณยุกต์เอกเป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับต่ำนะคะเช่นคำว่าปาเห็นไหมคะเสียงต่ำคาปูคายเห็นไหมคะเสียงเราจะลงต่ำนะคะจึงเป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับต่ำนั่นเองแล้วบางครั้งก็จะมีเสียงวรรณยุกต์เอกแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะเด็กๆเช่นปะขาดผัดบีบเห็นไหมคะไม่มีรูปวรรณยุกต์แต่ออกเสียงวรรณยุกต์เอกนะคะต่อไปเป็นเสียงวรรณยุกต์โทนะคะเด็กๆเสียงวรรณยุกต์โทเป็นเสียงวรรณยุกต์เปลี่ยนระดับจากสูงลงมาต่ำนะคะเป็นยังไงเราลองมาอ่านกันเลยนะคะป้าก้อนค่าดินเห็นไหมคะจากสูงลงมาต่ำนะคะทีนี้เรามาดูเสียงวรรณยุกต์โทแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์โทกันนะคะเช่นทาบเลือดคาบเรียบเห็นไหมคะออกเสียงวรรณยุกต์โททั้งนั้นเลยแต่ว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์โทเสียงวรรณยุกต์ตรีเป็นเสียงวรรณยุกต์ระดับสูงเป็นยังไงเรามาดูกันลูก
เช่นคำว่ากิ๊บจุ๊บบวยโกะเห็นไหมคะ เราจะออกเสียงระดับสูง ต่อไปเป็นเสียงวรรณยุกต์ตรี แต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ตรีนะคะ เช่น นึก รัก ริบ คะ โอเคนะคะเด็กๆ เห็นไหมว่าออกเสียงตรีแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์ตรีให้หนูเห็นเลย ต่อไปเสียงสุดท้ายเป็นเสียงวรรณยุกต์จัตวานะคะ เสียงวรรณยุกต์จัตวาเปลี่ยนระดับจากต่ำขึ้นไปสูงนะคะเด็กๆ เรามาดูกันเลย ตีจ๋าปีเดี๋ยว เห็นไหมคะ จะออกเสียงจากต่ำขึ้นไปสูง เด็กๆจำกันได้หรือเปล่าคะ และเสียงวรรณยุกต์จัตวาแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จัตวานะคะ อย่างเช่นคำว่าผมขันสาวหิว เห็นไหมคะเด็กๆออกเสียงจัตวาแต่ไม่มีรูปวรรณยุกต์จัตวาเลยก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะการอ่านเล่มที่3นะคะเรื่องรูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะเด็กๆอย่าลืมทบทวนและทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อเสริมสร้างให้เราเก่งขึ้นนะคะเด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่12-15เลยนะคะขอให้เด็กๆโชคดีและมีความสุขนะคะห่างไกลโควิดด้วยนะคะขอให้โชคดีค่ะเด็กๆ